นี่ก็คือเส้นทางที่จะไปหมู่บ้านไฮตากจังหวัดเลยนะครับที่ผมถ่ายอยู่ก็จะเป็นทางขึ้นจากอำเภอภูเรือนะครับก็จะไปสิ้นสุดที่หมู่บ้านไฮตากนะครับเดี๋ยวลองชมคลิปกันเลยครับ